กรมอุตุอัปเดตเส้นทางพายุโซนร้อนกำลังแรงวิภาเตือนน่านพะเยาเชียงรายรับมือเมื่อค่ำวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งอัปเดตสถานการณ์และเส้นทางพายุโซนร้อนกำลังแรงวิภาโดยพายุโซนร้อนกำลังแรงวิภามีศูนย์กลางอยู่บริเวณชายฝั่งเมืองเจียงเหมินมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนกำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกโดยพายุนี้เคลื่อนตัวเร็วคาดว่าจะเคลื่อนตัวตามแนวชายฝั่งประเทศจีนเข้าสู่อ่าวตังเกียและขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนช่วงวันที่ 21-22 กรกฎาคม 68 และจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณสปป.ลาวตามลำดับแม้พายุนี้จะกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็ตามแต่จะส่งผลกระทบทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนภาคกลางด้านตะวันตกต้องระวังฝนตกหนักฝนตกสะสมอาจทำให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ในพื้นที่ดังกล่าวโดยเฉพาะช่วง 22-24 กรกฎาคมต้องเตรียมการรับมือและเตรียมความพร้อมหากจำเป็นต้องอพยพโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดน่านพะเยาเชียงรายอิทธิพลของพายุนั้นจะทำให้มรสุมมีกำลังแรงตั้งแต่ 20-24 กรกฎาคม 68 ทำให้ภาคใต้ฝั่งอันดามันและภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่งคลื่นลมมีกำลังแรงชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระวังคลื่นลมแรงเรือเล็กงดออกจากฝั่งโดยเด็ดขาดและต้องติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดหรือโทรสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ก่อติดข่าวสารรอบวันกับเอี่ยวเรียวประกันได้ในครั้งถัดไปทุกช่องทางออนไลน์ครับ